วันนี้ล่ะคะพี่สายฟ้าพี่สายฟ้าโชจูโอ้ยหล่อนี่หน้าเหมือนใครคะสายฟ้าหน้าเหมือนใครหน้าเหมือนคุณแม่หรือเหมือนคุณพ่อคะเหมือนแม่นิดหน่อยเหมือนคุณตามากหรอตามากอะปิกาจูปิกาจูปิกาจูคุณจะลงเลยลงไปในรังแล้ว ไม่ลงเราไม่ลงไปเราเอาออกมานะน่ารัก